ทุกคนสังเกตไหมครับว่าเรามักจะได้ยินข่าวแผ่นดินไหวกันเป็นประจำไม่ว่าจะสั่นเบาๆหรือรุนแรงจนตึกถล่มเกิดขึ้นได้ทั้งในป่าลึกหรือกลางเมืองใหญ่แต่มีอยู่ทวีปหนึ่งบนโลกที่แทบจะไม่มีข่าวแผ่นดินไหวหลุดออกมาเลยนั่นคือทวีปแอนตาร์กติกาจนหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกใต้แห่งนี้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ้างหรือไม่คลิปนี้อับดุลเฮทูบจะพาทุกคนไปสืบเสาะภายใต้แผ่นน้ำแข็งที่หนากว่า2กิโลเมตรมาดูกันว่าดินแดนที่แสนจะว่างเปล่าและหนาวเหน็บแห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่สงบสุขและปลอดภัยจากภัยพิบัติใต้พิภพอย่างที่เราคิดจริงๆหรือไม่ไปติดตามกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเมื่อพูดถึงทวีปแอนตาร์กติกาภาพแรกที่ปรากฏขึ้นในหัวคือพื้นน้ำแข็งสีขาวโพลนทอดยาวสุดลูกหูลูกตาจนไปจรดกับเส้นขอบฟ้าอันเงียบสงบแม้ในความจริงแล้วลมที่นี่สามารถพัดกันโชกด้วยความเร็วสูงถึง200กิโลเมตรต่อชั่วโมงความชื้นในอากาศอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับศูนย์ซึ่งความแห้งแล้งระดับสุดยอดนี้ทำให้พื้นที่บางส่วนของแอนตาร์กติกาถูกจัดให้เป็นทะเลทรายอันหนาวเย็นเพราะมีปริมาณหยาดน้ำฟ้าตกน้อยมากในแต่ละปีโดยหนึ่งในสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดบนโลกคือพื้นที่ที่เรียกว่าหุบเขาแห้งแมคเมอร์โดที่นี่ปราศจากน้ำแข็งปกคลุมและนักวิทยาศาสตร์คาดว่าพื้นที่บางส่วนของหุบเขานี้ไม่มีฝนหรือหิมะตกมานานเกือบ2ล้านปีแล้วทำให้สภาพแวดล้อมมีความคล้ายคลึงกับดาวอังคารมากที่สุดบนโลกเมื่อเปรียบเทียบกับทวีปอื่นๆทั่วโลกเรามักไม่ได้ยินข่าวแผ่นดินไหวจากทวีปแห่งน้ำแข็งนี้เลยอีกทั้งนักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อมาตลอดว่าทวีปแอนตาร์กติกาเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบและไม่มีแผ่นดินไหวรุนแรงแต่ว่าความจริงแล้วแผ่นดินไหวเคยเกิดขึ้นในแอนตาร์กติกาถึงแม้จะมีไม่บ่อยนักแต่ก็เคยมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่บางเหตุการณ์เช่นแผ่นดินไหวระดับ 8.1 บริเวณหมู่เกาะบอลเลนีซึ่งตั้งอยู่ระหว่างแอนตาร์กติกาและนิวซีแลนด์ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกไว้ในแถบขั้วโลกใต้หลายคนอาจคิดว่าสาเหตุที่แอนตาร์กติกาไม่ค่อยเกิดแผ่นดินไหวอาจเป็นเพราะมีน้ำแข็งหนาราว2กิโลเมตรปกคลุมและกดทับแผ่นทวีปเอาไว้จนมันไม่สามารถขยับตัวได้ซึ่งความเชื่อนี้ผิดถนัดเพราะในความเป็นจริงสาเหตุหลักนั้นมาจากการที่พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของแผ่นเปลือกโลกซึ่งตามธรรมชาติแล้วจะมีรอยเลื่อนน้อยและเกิดแผ่นดินไหวได้ยากมากเมื่อเทียบกับบริเวณขอบรอยต่อแผ่นเปลือกโลกและน้ำหนักของมวลน้ำแข็งมหาศาลไม่ได้ช่วยหยุดแผ่นดินไหวอย่างที่ใครๆคิดแต่มิหนำซ้ำมันกลับเป็นปัจจัยหนึ่งที่สร้างแรงเค้นดัดลึกลงไปใต้พิภพจนกระตุ้นให้เกิดแผ่นดินไหวระดับลึกรูปแบบใหม่ขึ้นมาแทนแต่คำถามคือถ้าแอนตาร์กติกามีแผ่นดินไหวซ่อนอยู่จริงทำไมที่ผ่านมาเราถึงแทบไม่เคยรับรู้เลยนั่นก็เพราะว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้มักมีขนาดเล็กทำให้การจับสัญญาณคลื่นมีข้อจำกัดและการอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและมีสถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวตั้งอยู่ค่อนข้างน้อยโดยสถานีตรวจวัด74แห่งจาก76แห่งจะถูกติดตั้งอยู่บริเวณขอบชายฝั่งของทวีปมีเพียง2สถานีเท่านั้นที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในบริเวณตอนกลางของทวีปดังนั้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กในพื้นที่ตอนกลางของทวีปคลื่นแผ่นดินไหวมักจะเดินทางไปไม่ถึงสถานีชายฝั่งทำให้การตรวจจับระบุตำแหน่งและวิเคราะห์กลไกการเกิดแผ่นดินไหวในอดีตทำได้ยากมากตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาด้วยข้อจำกัดเรื่องสถานีตรวจวัดที่เบาบางทำให้ไม่เคยตรวจจับแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปได้เลยแต่การศึกษาล่าสุดของปี 2026 กลับสร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการธรณีวิทยาเมื่อทีมวิจัยจากสหรัฐอเมริกาและสเปนได้ใช้ AI เข้ามาช่วยตรวจสอบสัญญาณคลื่นเสียงและแรงสั่นสะเทือนที่เคยถูกบันทึกไว้
แต่มนุษย์แยกแยะไม่ออกผลลัพธ์ที่ได้คือ AI นั้นสามารถคัดกรองและยืนยันเหตุการณ์แผ่นดินไหวระดับลึกที่มีขนาดตั้งแต่ 1.6 ถึง 3.5 ได้มากกว่า500ครั้งอย่างชัดเจนโดยพบว่าพวกมันกระจุกตัวอยู่ใต้ฐานน้ำแข็งเดวิดซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่พิเศษและไม่เหมือนใครเพราะเป็นจุดบรรจบของแผ่นหิน2ประเภทที่มีความหนาแน่นและคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงได้แก่แผ่นหินแอนตาร์กติกาตะวันออกที่หนาและเย็นกับแผ่นหินแอนตาร์กติกาตะวันตกที่บางและร้อนกว่าทำให้โครงสร้างหินบริเวณดังกล่าวมีความเปราะบางรอยต่อระหว่างโครงสร้างหิน2ชนิดนี้ต้องเผชิญกับแรงกระทำมหาศาลจาก2ทิศทางพร้อมกันได้แก่แรงดันข้างล่างที่ผลักสวนขึ้นมาจากชั้นเนื้อโลกอันร้อนระอุและน้ำหนักกดทับอันมหาศาลของธารน้ำแข็งที่เย็นจัดด้านบนแผ่นหินฝั่งตะวันตกที่บางกว่าจะพยายามโก่งตัวหรือโค้งงอแต่ฝั่งตะวันออกที่หนาและแข็งกว่าจะไม่ยอมงอตามซึ่งการยื้อยุดกันไปมานี้ทำให้เกิดแรงเค้นดัดไปสะสมและกระจุกตัวอยู่ตรงรอยต่อเปราะบางนั้นจนโครงสร้างหินตรงรอยต่อทนรับแรงบีบอัดไม่ไหวชั้นหินที่อยู่ลึกลงไป 100-150 กิโลเมตรจากพื้นผิวโลกจึงเกิดการปริแตกและหักอย่างฉับพลันกลายเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กซึ่งนี่คือสาเหตุและกลไกการเกิดที่แปลกใหม่ที่ใช้อธิบายการเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กใต้ทวีปแอนตาร์กติกาในแอนตาร์กติกาเต็มไปด้วยมวลน้ำแข็งขนาดใหญ่มหึมาที่กำลังเคลื่อนที่โดยมวลน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีพื้นที่กว่า 10.2 ล้านตารางกิโลเมตรซึ่งการแตกหักของพวกมันสามารถทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งทวีปได้เช่นกันปรากฏการณ์นี้รู้จักกันในชื่อแผ่นดินไหวน้ำแข็งหรือ Ice Quake ซึ่งเป็นความรุนแรงที่มองไม่เห็นแต่สามารถตรวจจับได้จริงตัวอย่างที่ชัดเจนและน่าทึ่งที่สุดเกิดขึ้นที่ฐานน้ำแข็งวิลส์แลนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในฐานน้ำแข็งหลักของแอนตาร์กติกาตะวันตกฐานน้ำแข็งแห่งนี้ไม่ได้ไหลอย่างราบรื่นต่อเนื่องแต่มันเคลื่อนที่ผ่านกลไกการเคลื่อนที่ตามธรรมชาติที่เรียกว่า stick slip โดยก้อนน้ำแข็งขนาดมหึมาจะหยุดนิ่งชั่วคราวและเกิดการเลื่อนตัวอย่างรวดเร็ววันละ 1-2 ครั้งซึ่งการเลื่อนตัวแต่ละครั้งจะปล่อยพลังงานเทียบเท่ากับแผ่นดินไหวระดับ 7แต่ว่าแทนที่จะสั่นรุนแรงตูมเดียวจบมันกลับค่อยๆปลดปล่อยพลังงานยาวนานถึง 20-30 นาทีเหมือนเราค่อยๆปล่อยลมออกจากลูกโป่งใบใหญ่แทนที่จะเจาะให้มันแตกทำให้แรงสั่นสะเทือนในแต่ละวินาทีที่เครื่องมือวัดได้จริงลดลงมาเทียบเท่ากับแผ่นดินไหวขนาด 3.6 ถึง 4.2 เท่านั้นสำหรับสาเหตุการหยุดนิ่งของฐานน้ำแข็งวิสแลนด์เกิดจากบริเวณใจกลางของฐานน้ำแข็งไปติดแงกเข้ากับชั้นหินครุขระด้านล่างจนเกิดการสะสมความเค้นอย่างมหาศาลจากมวลน้ำแข็งด้านบนที่กดทับลงมาเมื่อแรงดันสะสมจนถึงขีดสุดและฐานน้ำแข็งทนรับไม่ไหวมันจะเกิดการลื่นถลายอย่างฉับพลันส่งผลให้มวลน้ำแข็งที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ถึง100x150 กิโลเมตรพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วประมาณครึ่งเมตรการกระแทกและเคลื่อนตัวอย่างฉับพลันนี้ทำให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนซึ่งนักวิทยาศาสตร์พบว่าบางครั้งสามารถถูกกระตุ้นให้เกิดการลื่นถลายได้จากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆของโลกปัจจุบันแผ่นน้ำแข็งที่ปกคลุมแอนตาร์กติกามีความหนาเฉลี่ยถึง 2-3 กิโลเมตรน้ำหนักมหาศาลนี้กดทับแผ่นเปลือกโลกให้จมลึกลงไปในชั้นเนื้อโลกหากน้ำแข็งละลายหมดเปลือกโลกที่เคยถูกกดทับจะค่อยๆยกตัวหรือเด้งกลับขึ้นมาสู่ระดับเดิมกระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่จะกินเวลาต่อเนื่องไปอีกหลายพันหรือนับหมื่นปีซึ่งการขยับตัวของเปลือกโลกในระดับทวีปนี้เองคือตัวการสำคัญที่ทำให้โครงสร้างทางธรณีวิทยาเปลี่ยนไปเมื่อหินฐานรากขนาดมหึมาถูกบิดโก่งตัวและขยายออกรอยเลื่อนที่เคยสงบจะเกิดการปริแตกและเลื่อนตัวอย่างฉับพลันทำให้เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งขึ้นแล้วรุนแรงขึ้นปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องสมมุติในอดีตเมื่อยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุดสิ้นสุดลงพื้นที่อย่างสแกนดิเนเวียสวีเดนฟินแลนด์หรือตอนเหนือของแคนาดาก็เคยเผชิญกับแผ่นดินไหวระดับ 7.0 ถึง 8.0 มาแล้วจากกระบวนการที่น้ำแข็งละลายและเปลือกโลกยกตัวนี้เช่นกันนอกจากนี้หากน้ำแข็งละลายหมดแรงดันที่กดทับชั้นเนื้อโลกจะลดลงอย่างหวบภาพการลดความกดดันนี้จะทำให้หินหนืดใต้เปลือกโลกละลายตัวได้ง่ายขึ้นและพุ่งทะลุขึ้นมาสู่ผิวโลกนำไปสู่การระเบิดของภูเขาไฟที่ถี่ขึ้นซึ่งภูเขาไฟที่ระเบิดก็จะยิ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนทางแผ่นดินไหวเพิ่มเติมอีกต่อหนึ่ง